คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้เราดูสภาพอากาศกันหน่อยดีกว่าเขาบอกว่าช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนโดยเฉพาะแถบภาคเหนือแล้วก็เขาบอกว่ามีพายุฝนตกหนักเลยคุณผู้ชมที่สำคัญเนี่ยในเขตพื้นที่จังหวัดลำปางมีลูกเห็บตกด้วยนะคะขนาดเท่าฝ่ามือกันเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยละกันเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยจริงๆแล้วสำคัญกับเรามากเลยนะคะคุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยแถบทางภาคเหนือตอนนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่มันเข้าสู่ของการเปลี่ยนฤดูแล้วค่ะหลายพื้นที่ในภาคเหนือเนี่ยเผชิญกับพายุฝนตกหนักนะคะโดยเฉพาะช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเขตพื้นที่จังหวัดลำปางมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกในหลายพื้นที่เลยโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางฝนตกหนักแล้วก็ยังมีลมกระโชกแรงด้วยนานกว่า20นาทีก็ส่งผลให้มีลูกเห็บเนี่ยขนาดนะคะเท่าหัวแม่มือตกในหลายพื้นที่ค่ะเช่นบ้านปงแสนทองแล้วก็ชุมชนบ้านท่าโทรวมไปถึงชุมชนในเขตเทศบาลนครลำปางอีกหลายๆแห่งด้วยกันค่ะพายุลมที่พัดกระโชกแรงเนี่ยยังทำให้หลังคาบ้านเรือนประชาชนถูกแรงลมพัดปลิวเสียหายไปหลายครอบครัวนะคะนอกจากนี้ยังเกิดเหตุต้นไม้เนี่ยหักโค่นขวางถนนทับบ้านเรือแล้วก็รถยนต์ของชาวบ้านพังเสียหายด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลนครลำปางและกู้ภัยสว่างนครลำปางเขาให้การช่วยเหลือแล้วก็เร่งรัดในการไปตัดต้นไม้เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ไปแล้วล่ะค่ะส่วนที่จังหวัดแพร่กันหน่อยคุณผู้ชมที่แพร่เนี่ยก็เกิดพายุฝนกระหน่ำอย่างหนักเหมือนกันค่ะตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยเขาบอกว่าหนักที่สุดเลยแถวๆอำเภอวังชิ้นพายุฝนแล้วก็ลูกเห็บเนี่ยก็ตกลงมาทำลายบ้านเรือนทรัพย์สินจำนวนมากนะคะเสียหายส่งผลให้ถนนในหมู่บ้านหลายสายเนี่ยเกิดต้นไม้ล้มทับเส้นทางด้วยแล้วก็บริเวณถนนสายวังชิ้นเถินหมู่ที่11มีต้นไม้เนี่ยล้มขวางถนนนะคะรวมไปถึงเรื่องของไฟด้วยค่ะไฟดับค่ะเป็นชั่วโมงเลยต้องมีการระดมชาวบ้านแล้วก็เป็นทางอปพรนะคะไปช่วยกันตัดทอนกิ่งไม้ออกจากถนนส่วนความเสียหายทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการสำรวจความชัดเจนนะคะในวันนี้นั่นเองค่ะว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะคะครับ